พี่น้องวันนี้บางคนกับปูอีกแล้วเนาะจ้ากับแม่น้องหอมเพราะว่ามันเป็นอากาศดีๆบ่ค่อยแดดนะจ้าแม่น้องหอมกันเลยพามาเลาะเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้นะสวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่องน้องฟงชาแนลจ้าพี่น้องวันนี้เห็นแม่น้องหอมพาพี่น้องมาลองทงอีกแล้วเด้อคนกับปูจ้ารู้มากได้แน่จังเลยน่ะล่ะคนไปข้าวนึงแล้วได้หลายเติบอยู่พี่น้องมาเบิ่งหลายเติบไปแล้วจ้ะเอาหญ้าให้มันน่ะนี่เพราะว่าหลายเติบบ่ได้นี่หลายตัวเพราะว่าเกือบ10ตัวหญ้ามันนั่นกัดกันก็เลยเอาหญ้ามาให้มันนั่นนี่เนาะมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะลุ้นเบิ่งจ้ะมื้อนี้เฮาก็กลอยู่ใต้ห่มก็ขามเนาะจ้ะพี่น้องงวดที่แล้วห่มก็บกคือห่มก็พอกนี่ล่ะมื้อนี้ก็เป็นบ่แดดปานใดนี่ล่ะจ้ะก็พอดีแฮงอยู่ต้นไม้เนาะเนี่ยตัวนี้แม่น้องหอมก็กำลังสิได้อีกแล้วลุ้นกันตัวนี้สิใหญ่บ่เป็นทรงอยู่ลึกขนาดตัวนี้อยู่เกือบสุดแขนเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแม่น้องหอมสิได้บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้องอยู่ลึกขนาดโอ้ยเบิ่งให้แน่ผสมกับเพิ่นอยู่ลึกขนาดโอ้ยได้อีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็หมานอยู่ได้จ้าพี่น้องเพราะว่าก่อนเฮาสิถ่ายเฮาก็กลมาแล้วได้เกือบเป็น10ตัวเนาะก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันนั่นล่ะหมานอยู่ตัวนี้แล้วเบิ่งแม่น้องหอมอยู่บ่ลึกอยู่บ่ลึกตัวแม่เจ๋งพี่น้องตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวแม่จ้ะตัวใหญ่นึงหมานอีกแล้วจ้าวันนี้รู้สึกว่าหมานเนี่ยจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนบ่ใส่เวลาโดนซ้ำมื้อที่แล้วซ้ำงวดที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าสิเป็นหมานตัวแม่นำแต่ว่าหันสิอยู่เลิกนิดนึงมีแต่กระปูแม่เนาะนี่จ้ะหมานจ้ะหมานมื้อนี้พี่น้องหมานอีกแล้ววันนี้น่าสิเป็นตัวใหญ่อยู่เด้อเพราะว่าตัวใหญ่เดี๋ยวตากล้องกันกระดูกนี่นะบ่ทันแม่อยู่มันไม่แน่ว่าบ่เลิกซ้ำนะจ้ะอยู่บ่เลิกมีขี้ตมนิดนึงเนาะต้มนิดนึงมีน้ำน้อยนึงใส่ตัวใหญ่บ่ นี่ติดถือว่าโอเคอยู่จ้ะตัวซ้ำเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวผู้จ้ะเดี๋ยวนะตัวผู้จุกเอาลองนี่มันมีน้ำไม่เจียพี่น้องน้ำไม่เจียเลยมาหาจุกเอาน้ำหูสิบ่เลิกโอ้พี่น้องตัวผู้ตัวแม่เนาะบ้านเป็นตัวแม่มาเด้อตัวแม่เด้อพี่น้องนี่เด้อน้ำไม่เจียหาจุกเอาหลายอยู่ในหลงนี่ของหูตัวแม่ตัวผู้มันเป็นบวกถ้วยเป็นน้ำเอาเจาะค่ะนะอยู่บ่เลิกแม่น้องก็หอมมามือหลวงเข้าไปจกเข้าไปก็ได้เลยเนาะมันกำลังใจของหูเป็นบวกเพราะว่าให้บวกได้2หมานเพราะว่าให้นี่อยู่ติดกับหนองสานะจ้ะก็เลยยังเป็นบวกอยู่ลูกมันโอ้ยมีตัวนึงเลยล่ะลูกหน่อยมันตัวนึงบอกเขา
ปล่อยหล่นนะแม่น้องข้าวหอมมันตัวหน่อยเกินปล่อยมันหล่น ปล่อยบ่เอาไป อืม ไปปล่อยบ่เนี่ยไปเพิ่นเอา บ่มานี่ก็จ้าพี่น้องตุ่มกันตัวใหญ่บ่ตัวผู้หรือตัวแม่ เพราะว่าใหญ่เอาเด้เพราะว่าอ่อนมันน้อย อ๋อ ดีเลยหน่อยที่ตะผุอ๋อตัวเมย์ตัวเมย์ อ๋อตัวแม่กับตัวหน่อยเนาะ ตัวบนใหญ่ แม่น้องหอมมือกลน้ำงมน้ำด้วยจ้าเพราะว่าหล่องใดไฮใดที่มันมีน้ำเนาะก็เป็นงมก็เป็นซิมีแน่อยู่จ้าเพราะว่าหูบ่อยู่เลิกเอาเห็นอ่นมันเท่ากับขุดนิดนึงแล้วก็งมเอา ตัวผูไม่เป็นไร ตัวผู้อุ้ยกล้ามบางใหญ่หนึงตัวนั้นแม่น้องหอมอุ้ยได้2 ตัวบนบ่น่ะ เขาใส่ ให้นี่ก็ยังมีน้ำแฉะๆอยู่ด้วยจ้ะนี่ก็ว่าแม่น้องหอมงมได้เนาะ ใส่ขึ้นมาหน้าบางหัน อ๋อโอ้นี่บอตุกามใหญ่ๆว่าหันนะอุ้ยพี่น้อง ออกจากมันนั่น พี่น้องหอมได้ตุกามบางใหญ่หนึงว่าหันนะพี่ดูนี่จ้ะ ลูกมันก็มีได้ตัวน้อยมันตัวหน่อยโผล่นะ น่าจะมีแค่2 ตัวนี่ละมั้งมองนี่อุ้ยได้อีกแล้วตัวหนึ่งจ้ะ ตัวบนใหญ่ตัวเมย์ อ๋อตัวประมาณนี้จะมีทั้งลูกมันน้ำเนาะจ้ะแต่ว่าลูกมันตัวซ้ำนี่เฮาไปดองแม่นบ่แม่น้องหอม ตัวเมย์สองตัวได้ยี่หลิวค่ะใส่ยี่หลิว ตัวน้อยเขาก็เอาไปดองจ้ะตัวใหญ่เขาก็จะเอาไปทอดกินไปขั่วกินเนาะ ได้หลายอยู่ได้อยู่หนิว่าค่ะตัวนึงเรื่อยอยู่ อ๋อ งุ้มเอาเพราะน้ำเอเชียนี่น้ำเอเชียมันมีกระปูหน่อยนะกระปูหน่อยกระปูใหญ่มันอยู่น้ำมันห้องเลี้ยงได้เลยนะ บ่ หลายอยู่เที่ยวนี่ กับปูใหญ่จังเป็นกลนเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าอยู่ มีได้ลูกมันนี่นะโอ้เฮียไม่ค่อยนี่มาจากพานคนกับปูคนไปน้ำแล้วก็งุ้มไปน้ำโอ้ยหมานไหลพี่น้องก็คิดว่าสิหมานปันนี้ได้ขอนคู่ขึ้นมาเนาะตะกองน้องขอนคู่ขึ้นมาทั้งงุ้มทั้งก้นหมานหลายมือนี้โชคดีหลาย อุ้ยสิออกกับไปไหนแม่น้องหอมคนนี้นี่มาหลายแม่น้องหอมเอามือส่วนเบิ่งดูหลายหนึงเด้หั่นบ่ลืมเนาะแม่น้องหอมบ่ได้ใส่ถุงมือหลายหนึงเด้จ้ะพี่น้องมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยก็เข้าผสมกัน อากาศ ที่จริงเนี่ยเบิ่งเดี๋ยวตากล้องสิแล้วพี่น้องบักหนาหนึ่งเนี่ยน่ะหลายอันจ้ะนี่ดีใจสุดๆเนาะหมานมัน หมานแห้งมือนี้หมานแห้งทั้งก้น แม่นเพราะว่านึกว่ามันสิบ่ได้ซ้ำวันที่แรก งุ้มนี่เพราะว่าน้ำมันมีไอเสียอยู่น้ำเพน้น้ำมันท่านเบิดเดี๋ยวสิมาอีกเที่ยวหนึงอยู่ได้พี่น้องพาพี่น้องมาอีกเที่ยวหนึงอยู่เพราะว่ามันยังหลายอยู่แล้วก็มันเที่ยงแล้วหิวเข่าบาดนี่พากันหิวเข่าสิมาอีกเที่ยวหนึงอยู่เพราะว่ามาเปิดกบน้ำเปิดกระปูคือเก่าหั่นแหละพี่น้องแล้วก็คลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะแม่น้องก็หอมฝากพี่น้องไว้ในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องขอหอมช่องน้องโปงชาแนลในเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขคนคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาหลายพี่น้องมาหลายเต็มคู่ เบิ่งอีกรอบ เบิ่งอีก สะ แล้ว อ่อนด้วยกันจ้ะตากล้องก็สะอ่อนสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีไปพร้อมกระปูนี่เนาะสวัสดีจ้า